อยู่คลองอะไรบางนาต่อแดนทับโรงกับคลองโรงไกลๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะปิดประตูซะแล้วค่ะปิดตะลุกไกลทีนี้คุณยายไปสงสารฉันมั่งเลยฮะสงสารสิพวกทำจักรจีนะนั่นหรือหรองั้นอย่าขอคุณยายไปนอนด้วยเด็กคืนนี้ได้ค่ะได้ค่ะแต่ยายเห็นคงจะผวาก็ไม่รู้แต่จริงไหมฮะจริงไหมคะคนทั้งนาคนบ้านนอกหรือก็ทุ่งนานะครับจะพูดได้รอเราช่วยเราแล้วเพื่อพรุ่งนี้ฉันมาเอาเงินที่เขาไม่ได้ให้เนี่ยเขาไม่ให้เนี่ยเขาจะให้เปล่าคะให้ถามหน้าดูว่าจะรู้ในใจไหมอย่ามาเลยนะคะลำบากไปดีคะไม่ใช่ของพี่ปุ๊กเขาแห้งค่ะไม่ใช่ลูกในกาหุงข้าวให้ทุกวันก็เขาจะไปทำงานเขาต้องหาชามให้ฉัน2 ลูกค่ะยุ่งที่คุยทั้งหมดเหมือนจะรู้เพราะเขาฟังเราตัดเช้าลูกเย็นกลางวันลูกค่ะแล้วเย็นเขาก็มาหาให้ใหม่จะก็ขี่ท้ายเนี่ยเขาทำไม่ดีกันนะทำไม่ดีกันแล้วกันนะคุณยายแหมนานๆนี่คุณยายไม่เสียไปแย่นะไม่เอาเดี๋ยวไม่มีกระดังให้ไกลยายดูคุณน้าอาบน้ำช่วยเด้อคุณยายเนี่ยเหลืองหอยสวยไม่เท่าคุณยายหรอกสวยโอ้ฉันยายฉันเป็นคนทำนาจะไปสวยอะไรคะคุณยายอ๋อคุณยายยานหมดแล้วนะเอาว่าฉันเป็นยานดิคะยายดูไหมนะคะไม่ดูค่ะไม่ดูว่าจะควักให้ดูเอาไหมนะคะไม่เอางั้นก็ฉันลาคุณไปแล้วพวกหนุ่มเดินหลงยายก่อนแล้วค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะให้พรด้วยยายให้พรให้พรด้วยให้พรด้วยให้พรว่าไงก็ยายให้พรเขาดิขอให้ไปปลอดภัยใหญ่เจริญรวยนะคะจะเดินไปไหนขอให้ย่างเท้าไปกอบขี่กอบก็ให้ตลอดทั้งคืนพูดหลังนะคะกลับบ้านเลยจะนะคะพี่พูดมาดิว่าแน่เลยไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็ยายลูกคิดถึงยายเพิ่มคนบ้าด้วยนะคะคุณยายพูดงั้นจะว่าให้กินให้พอก็ไม่เอาลาก่อนนะคะค่ะนะคะค่ะโชคดีนะคะไปแล้วเอาไปแล้วแต่อย่าไปนอนยังเดี๋ยวพาไปนอน